โลกแห่ง อ่า 5M ที่เราเคยพูดถึงโลกของการ role play เกมในตำนานนะฮะในอาทิตย์ที่ผ่านมานี้มีดราม่าใหญ่ ผมว่าคนในวงการเกมน่าจะรู้กันเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าอย่าลืมว่าช่องเรามีคนที่แบบว่าไม่รู้อะไรเลยด้วยเกี่ยวกับวงการเกมเพราะฉะนั้นก็อาจจะพยายามอธิบายเรื่องนี้ให้คนที่ไม่เข้าใจเนี่ยพอเก็ตไปด้วยว่า 5M มีเรื่องอะไรอีกแล้วพี่บวง อืมก็คือตอนนี้เนี่ยที่มันมีประเด็นขึ้นมานะครับ คือสรุปง่ายๆสั้นๆสำหรับคนที่ยังไม่ได้ตามดราม่าก็คือ มันมีเซิร์ฟเวอร์ 5M เซิร์ฟเวอร์หนึ่งโดนคนแฉแล้วก็เอาหลักฐานมาแปะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าหลักฐานเนี่ยคือเชื่อถือได้มากแค่ไหน แต่ว่านี้ผมเล่าข่าวก่อนแล้วกัน เอาหลักฐานมาแปะว่าเซิร์ฟเวอร์เนี้ยมีการเสกไอเทมให้กับกลุ่มคนบางกลุ่ม แจกทำให้ไอเทมฟรีมีความได้เปรียบกลุ่มคนอื่นๆ คนอื่นๆเนี่ยถ้าจะได้ไอเทมโหดๆมาเนี่ยบางทีต้องเติมเงิน เพื่อที่จะเติมกาชาซื้อของใช่ไหมหรือว่าต้องใช้เวลาของตัวเองเนี่ยเล่นเกมเป็นเวลานานเพื่อจะแลกมา แต่ว่ากลุ่มคนกลุ่มนี้ ซึ่งศัพท์เกมเขาจะเรียกว่าเด็กเส้น เด็กเส้นคือเหมือนแบบว่ารู้จักเจ้าของเซิร์ฟอะหรือรู้จักแอดมินอะแอดมินเสกให้เลยแบบดีดนิ้วขึ้นมาให้เลยเหมือนแบบว่ามีพลังอ่ะไม่ต้องไปนั่งฟาร์มหรือไม่ต้องใช้เงินจริงซื้อพอเรื่องมันแดงขึ้นมาเนี่ยมันก็เลยเป็นที่พูดคุยถกเถียงกันเป็นวงกว้างเลยเพราะว่ามันก็เป็นเกมที่คนเล่นเยอะนะครับซึ่งก็ต้องย้ำก่อนว่าผมเองก็ไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงหรือหลักฐานเนี่ยมันมีน้ำหนักมากแค่ไหนนะฮะก็เรียกว่าเราก็ฟังหูไว้หูก่อนทีนี้หลายๆคนที่อาจจะไม่เข้าใจถึงคอนเซปต์ของการเสกหรือการแบบดีดนิ้วให้มีไอเทมขึ้นมาเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าตามปกติแล้วเนี่ยเกมออนไลน์ที่มันเป็นเกมที่เล่นกันหลายคนเนี่ยมันก็จะมีเซิร์ฟเวอร์หลักใช่ไหมฮะแล้วมันจะต้องมีคนที่คอยดูแลเนื่องจากคนมันเล่นเยอะคนดูแลเนี่ยก็เรียกว่ากันว่าเกมมาสเตอร์คือเป็นคนที่มีอำนาจในเกมแล้วโดยส่วนใหญ่แล้วเกมมาสเตอร์ก็จะมีอำนาจในการสามารถผลิตไอเทมในเกมขึ้นมาได้เลยทำได้ทุกโดอย ย่างที่คุณไม่ต้องไปเสียเวลาหามาไม่ใช่แค่ 5M ไม่ใช่แค่ GTA เกมอื่นๆแบบแร็กนาร็อกเกมที่คุณเคยได้ยินน่ะคาบาวเกมออนไลน์อะไรก็เสกได้หมดเพราะสุดท้ายแล้วมันก็คือโปรแกรมอะครับคุณแค่เขียนโค้ดใช่ไหมคุณเขียนโปรแกรมเขียนโค้ดขึ้นมาให้แบบมันมีไอเทมในเกมมันก็ทำได้มีคุณจินโซบอกว่าอย่าลืมไปส่องโพสต์แถลงของทางเซิร์ฟล่าสุดด้วยนะครับพี่บวงเขามีแถลงแล้วเหรอทางเซิร์ฟอ่ะก็ด้วยความที่เรื่องนี้มันเป็นดราม่าที่เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานมันเลยอาจจะมีข้อมูลมาน้อยนะฮะอย่างที่บอกเนี่ยตอนนี้มันก็ยังแบบว่ามีคนพูดถึงเรื่อยๆมีคนเอาข้อมูลมาใส่เพิ่มเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่วันที่เราสามารถสรุปข้อมูลได้ทั้งหมดคือผมอยากจะเสริมให้เผื่อกับคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการเกมเป็นแบบพี่ๆป้าๆนาๆอาๆเข้าใจอย่างนี้นะผมเคยเล่าเรื่อง 5M ไปแล้วมันเป็นโลกในเกมอะที่คนรุ่นใหม่เนี่ยแม่งไปสร้างกันไว้แล้วมันใช้กันเหมือนชีวิตจริงๆเลยคือแม่งมีเมืองแม่งเดินกันไปกันมาแม่งมีสังคมมีอาชีพมีหน้าที่การงานแล้วก็มีการเก็บหอมรอมริบเก็บเงินของมึงอะเพื่อที่เอาไว้ใช้แล้วการที่โลกเสมือนโลกจำลองนั้นอะมันจะได้รับความนิยมเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับเครดิตของเกมมาสเตอร์ว่าคุณเป็นคนน่าเชื่อถือแค่ไหนที่จะไม่ทำให้โลกเนี้ยมันไม่ได้มีคนโกงหรือว่ามีคนคอร์รัปได้ทุกอย่างมันจะได้แบบว่าแฟร์ไงว่าการที่คุณจะสร้างบ้านหรือซื้อรถให้ตัวเองได้เนี่ยมันมาจากน้ำพักน้ำแรงจากการลงแรงของคุณในการไปทำงานในเกมต่างๆนะซึ่งไอเกมโรลเพลย์พวกนี้เนี่ยคนมันเอาตัวเองเข้าไปจุ่มอยู่ในนั้นอะไอ้เชี่ยคือมันจุ่มกันเป็นปีอะมันไม่ได้แบบว่าเล่น2 วัน 3 วันเหมือนเราเล่นเกมธรรมดาคือมันใส่เวลาชีวิตมันใส่พลังกายแล้วหลายคนเนี่ยก็ใส่พลังเงินลงไปด้วยคืออย่างว่านเมื่อวานว่านบอกว่าตัวว่านเองนี่ประมาณแสนแต่ว่าเติมกันไปเกือบแสนถ้าเป็นคนที่มันแบบว่าหนักๆเลยก็มีหลักล้านจนถึง10 ล้านเลยก็คือเนี่ยแค่จ่ายเงินซื้อบ้านกับรถที่เอาไว้ขับในเกมโกโก้เอาไว้อวดคนในคอมมูเราอันเนี้ยคือผมอยากให้เข้าใจว่ามันมีโลกเสมือนที่มันพยายามจะอิงเงินจริงๆอย่างนี้แล้ววันดีคือดีมีคนพิมพ์เงินแจกประมาณนี้มันคือกลายเป็นว่าคนที่เป็นคนในคอมมูแล้วเขารู้สึกว่าการมีชื่อหรือการมีวัตถุอยู่ในโลกใบนี้มันต้องลงใจลงแรงนะพอมันรู้ว่ามีคนโกงมันก็ทำให้หลายคนออกมาโพสต์ Facebook เมื่อวานประมาณเหมือนกับว่าหลายๆคนนะกูอ่านนะ
เหมือนโดนทิ้งไงพี่บงความรู้สึกมันโดนหักอกเลยวัยรุ่นฮาฟประมาณนี้ ซึ่งเท่าที่ผมไปอ่านมาเนี่ย ผมก็ไม่ทราบนะ แต่ว่าหลายคนบอกเลยบอกว่า โอ้ไอพวกโลเพเกมโลกเสมอพวกนี้มันเสกทุกเซิร์ฟอันนี้จริงไหมพี่บงหรือว่าเป็นการใส่ความหรือมันจะพูดยังไงเรื่องนี้ เอางี้ดีกว่าพี่บิ๊กผมจะไม่พูดว่าเสกทุกเซิร์ฟแต่ผมอยากจะบอกว่าถ้าไม่ใช่แค่ GTA ด้วยมันคือเกมออนไลน์ทุกเกมอ่ะพี่บิ๊กเพราะคอนเซ็ปต์มันคือคอนเซ็ปต์เดียวกันอย่างที่ผมบอกถ้ามันมีคนที่เป็นเจ้าของเกมอ่ะมันมีอำนาจอ่ะมันจะเสกอ่ะมันก็สามารถทำได้หมดทุกเกมแล้วคำถามก็คือถ้าสมมุติว่าพี่บิ๊กเป็นเจ้าของเกมพี่บิ๊กจะไม่เสกเหรอโดยเฉพาะว่าถ้าเกมพี่บิ๊กคนแม่งเล่นเยอะมากอ่ะมันไม่มีใครรู้ว่าพี่บิ๊กเสกนึกออกปะคืออันเนี้ยถ้าพูดถึงว่าเราจะรู้ได้ไงว่าคนแม่งเสกของอ่ะมันต้องดูที่สเกลของเกมว่าคนมันเล่นเยอะแค่ไหนคนมันเล่นเยอะสเกลเศรษฐกิจมันก็จะเยอะมากนึกภาพว่าถ้าคนเล่นเกมเราล้านคนอันนี้ผมสมมติตัวเลขนะเศรษฐกิจในเกมมันใหญ่มากเราเสกของขึ้นมาชิ้นหนึ่งอ่ะมันก็คือของ1ในล้านนึกออกปะใช่ความหมุนเวียนของเศรษฐกิจเนี่ยคนแม่งแทบจะไม่รู้เลยว่าเราเสกของชิ้นนี้ขึ้นมา นอกจากว่าเราจะเสกของที่มันมีชิ้นเดียวในเซิร์ฟเวอร์แล้วเราไม่สามารถหาได้อันนี้มันก็ชัดเจนเพราะฉะนั้นเนี่ยคือส่วนหนึ่งเนี่ยถ้าจะบอกว่าเฮ้ยเสกทุกเกมอาจจะเป็นคำพูดที่มันก็ดูเหมารวมเกินไปและไม่มีหลักฐานแบ็กอัพแต่ว่าถ้าพูดกันตามแฟกต์มันก็ไม่แปลกถ้าสมมุติว่ามันจะมีการเสกกันทุกเกมเพราะว่ามันไม่มีใครจับได้มันเหมือนแบบพี่บิ๊กอยู่เหนือกฎหมายอ่ะมันเหมือนแบบนั้นอ่ะคือผมก็ไม่ได้จะบอกว่าพี่บิ๊กจะทำหรือไม่ทำอ่ะแต่ว่าพี่บิ๊กมีความสามารถจะทำแค่นั้นเองนี่คือแฟกต์ใช่แล้วอีกประเด็นที่มันเป็นเรื่องที่มันต่อเนื่องมาก็คือว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการแจกของว่าเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมยังไงทำเกินไปไหมแต่มันคือที่ฟังจากว่านเล่านั่นก็คือคนที่เปิดเซิร์ฟเนี่ยเป็นคนที่ว่านชื่นชมในอดีตก่อนหน้านี้เคยไปต่อว่าคนอื่นว่าเอ้าทำไมมึงเสกของเซิร์ฟมึงอะไรอย่างนี้แต่ว่าตัวเองเปิดเซิร์ฟตัวเองโดนแฉว่าอะไรประมาณนี้มันก็เลยอาจจะมีความผิดหวังในฐานะของคนที่ติดตามอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือในมุมของว่านที่ว่านเล่าใช่ไหมมันก็แค่นี้อันนี้ผมก็ต้องเรียนตามตรงว่าผมเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่เล่นไฟเอ็มผมไม่รู้เรื่องราวในคอมมูนิตี้เท่าไหร่ไงผมก็จะรู้ในฐานะของคนที่ตามแบบว่าในคนนอกเฉยๆข้อเท็จจริงก็คือผมไม่ทราบว่าไอประเด็นดราม่าในปัจจุบันเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ที่กำลังถูกพูดถึงกันอยู่เนี่ยใครเป็นคนเสกคืออย่างที่ผมบอกคนที่เป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์มันก็มีอำนาจแต่มันไม่ใช่คนที่เป็นเจ้าของเซิร์ฟเวอร์อย่างเดียวบางทีคือเซิร์ฟเวอร์มันใหญ่คนที่เป็นเจ้าของดูแลไม่ไหวเขาอาจจะไปจ้างแอดมินหลายๆคนมาแล้วเขาก็จะมอบอำนาจให้แอดมินซึ่งถ้าแอดมินแอบเสกบางทีเจ้าของเซิร์ฟเวอร์ก็อาจจะไม่รู้คนมันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงได้บอกว่าเซิร์ฟเวอร์เนี่ยมีการพูดถึงว่ามีคนใช้อำนาจเสกนะแต่ผมไม่รู้ว่าใครเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ดราม่าก่อนหน้าอีกอันนึงก็คือมันเคยมีเจ้าของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาไปเล่นเซิร์ฟเวอร์อื่นด้วยคือเขาไม่ได้เล่นแค่เซิร์ฟเวอร์ตัวเองไปเล่นเซิร์ฟเวอร์อื่นแล้วเซิร์ฟเวอร์ที่เขาไปเล่นมีการเสกของแล้วเขาก็ไปโวยวายว่าแบบเฮ้ยเซิร์ฟมึงเสกของได้ไงจนเซิร์ฟนั้นเนี่ยมีดราม่าคนด่าแล้วก็ปิดตัวไปแต่ตอนนี้มันถึงคิวเซิร์ฟเวอร์ของเขาแล้วไงที่ดราม่ามันมามีการแฉว่าเสกแต่อย่างที่บอกไม่รู้ว่าใครในเซิร์ฟเสกคือผมไม่รู้พอเราคุยกันแบบนี้เนี่ยคนที่มันไม่ได้อยู่ในโลกเกมเนี่ยผมจินตนาการเขาจะนึกว่าทำไมพวกมึงจริงจังซีเรียสกันงี้แต่ว่าผมอยากจะอธิบายให้กับพี่ๆหรือเพื่อนๆฟังที่ไม่ได้เล่นเกมว่าอันนี้มันไม่ใช่แค่เล่นเกมแล้วนะมันมีเงินอยู่ในนั้นหมุนเวียนเป็น10 ล้านเป็น100 ล้านนะเว้ยมันเป็นธุรกิจเว้ยคือผมต้องบอกว่ามันก็คืองานอดิเรกงานหนึ่งอะแหละถ้าสมมุติว่าใครที่สงสัยว่าแบบเฮ้ยทำไมคุณเอาเงินไปลงในเกมผมแค่อยากจะบอกว่าคุณก็ลองนึกถึงงานอดิเรกของคุณในชีวิตที่คุณเอาเงินไปลงที่คนอื่นเขาไม่เห็นคุณค่ามันจะมีกันทุกคนอย่างเช่นคุณไม่ได้เป็นคนชอบเล่นเกมแต่คุณชอบตีกอล์ฟคุณก็แบบว่าไปซื้อถุงมือไปซื้อไม้กอล์ฟแพงๆใช่ไหมสำหรับผมเนี่ยผมก็ต้องพูดตามตรงว่าผมไม่ได้ตีกอล์ฟผมไม่ได้เห็นมูลค่าตรงนั้นผมก็จะรู้สึกว่าเอ้ยคุณเอาเงินไปลงทำไมแต่สำหรับคุณมันมีมูลค่านึกออกไหมทุกคนมันมีฮ็อบบี้ทุกคนมันมีสิ่งที่อยากจะทำในยามว่างอยากจะคลายเครียดแล้วก็ลงทุนกับมันถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนที่ชอบวาดรูปถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ทำเป็นอาชีพไม่ได้เป็นศิลปินแต่คุณก็ชอบที่จะแบบไปซื้อสีคุณภาพดีๆมาลงทุนกับมันก็คือ
งานอดิเรกงานหนึ่งครับ ใช่ สำหรับ ใช่ ใครที่อาจจะแบบว่ามีอายุแล้วไม่ค่อยเข้าใจว่าทำไมถึงเอาเงินมาลงกับเกม อืม โดยเฉพาะว่าถ้างานอดิเรกของคุณเนี่ยมันมีกลุ่มคนที่มีงานอดิเรกแบบเดียวกันมารวมตัวกัน อืม มูลค่าก็จะยิ่งเยอะ อืม ใช่ไหมฮะคือสุดท้ายแล้วมูลค่าของสิ่งต่างๆ มันก็ขึ้นอยู่กับที่เราเคยเรียนในเศรษฐศาสตร์แหละก็คือดีมาซัพพลายอุปสงค์อุปทานก็คือความต้องการซื้อความต้องการขาย สิ่งหนึ่งมันจะมีมูลค่าขึ้นมาได้มันก็คือคนมันต้องการคนมันอยากได้ อืม แล้วเกมเนี่ยคนมันมาเล่นเยอะไอเทมในเกมเนี่ยมันหายาก คนมันก็อยากได้เยอะ อืม ราคามันก็ขึ้น ก็เป็นเรื่องปกติครับ มูลค่ามันก็ขึ้น กูจำได้ว่าไอตอนยุค 5M หรือพวกเกมโรลเพลย์มันบูมอ่ะ มันมีข่าวที่แบบว่าเด็กขโมยตังค์พ่อเอาบัตรเครดิตไปรูด กูจำได้มันมีครอบครัวหนึ่งที่พ่อแม่เข้าไปตบลูกตัวเองในร้านเล่นเกมอ่ะ มันใช้เงินพ่อแม่ประมาณแบบ 1.3 ล้านอะไรประมาณเนี้ยผมจำตัวเลขไม่ได้นะ แล้วประมาณว่าหมดอ่ะที่พ่อแม่เก็บมาทั้งชีวิตไอ้เหี้ยได้เอาไปเปย์หมดอ่ะ เนี่ยก็คือมาจากไอ้โลกพวกนี้แหละเพราะว่ากูไม่เข้าใจว่าทำไมคนมันถึงเอาเงินไปลงได้ขนาดเยอะขนาดนั้นวะพี่บุ๋งกูแม่งคือกูไม่เคยเล่นกูก็ไม่เห็นภาพนะพี่บุ๋งเคยแตะอยู่หน่อยนะ ใช่ก็สุดท้ายมันอย่างที่บอกแหละโอ้งานอดิเรกอะครับ คุณค่าทางใจบางทีมันก็ตีมูลค่าเป็นเงินยาก อืม คนที่เขามีเงินเยอะเขาก็สามารถจ่ายได้เยอะ อืม ไม่ว่าจะกับเกมหรือกับอย่างอื่น ใช่ไหม อืม บางเอาเงี้ยเศรษฐีเงี้ยซื้อเรือยอชต์มาแบบลำละ1,000 ล้าน อืม ปีหนึ่งได้ขึ้นเรือกี่ครั้งอะ อืม แต่เขามีเงินไง แล้วเขาก็แบบชอบไลฟ์สไตล์ของเขาอยากแบบมีเรือยอชต์มันก็คนทั่วไปอาจจะมองว่าแบบมึงโอ้โหใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย หรือแบบผู้หญิงซื้อกระเป๋าแบรนด์เนม อืม กระเป๋าผ้าจากตลาดนัดถุงแล้วไม่กี่บาท มันก็เป็นกระเป๋าใส่ของได้เหมือนกันทำไมต้องเป็นกระเป๋าแบรนด์เนมทำไมต้องแบบใบละแสนใบละล้าน อ้าวใบ มันก็คือ จากใบตลาดนั้นมันคัน มูล อ่ะ ค่า เขาบอกมันคันอ่ะพี่บุ๋ง ก็นั่นน่ะ หรือมันคัน แต่คนที่ไม่เข้าใจมันก็คือไม่เข้าใจไง อ่า อยากจะย้ำว่าสุดท้ายแล้วมูลค่าของมันก็อยู่ที่ความต้องการของคนแต่ละคน ถ้าคุณไม่ต้องการ ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นจะไม่ต้องการ อุตสาหกรรมโลกโรลเพลย์เนี่ยเทียบกับในอดีตตอนที่ยุคไนท์ยังเล่นอยู่อะโอ้โหกูเคยไปกดย้อน อืม ดูไนท์เล่นไม่รู้กี่ปีนานมาก เออ ตอนนั้นถ้าเรียกว่าพีคเนี่ยตอนนี้เนี่ย มันถ้าเปรียบเทียบแบบมันโตขึ้น หรือมันทรงๆไอ้โลกโรลเพลย์มันไปยังไงตอนเนี้ยมึงพอ โอ้ จะ โต ทราบ ขึ้น ไหม เยอะ ถ้าจะเทียบกับยุคนั้นนะ ยุคนั้นนี่คือเรียกว่าเป็นยุคบุกเบิกเลย ไอ้ ยุคนี้นี่คือโตแบบโตขึ้นเยอะ คือยังลืมมันยังเล่นกันแบบติดหนักๆแล้วก็เงินก็ยังหมุนสะพัดอย่างนี้อยู่เหรอไอ้พวกเซิร์ฟเวอร์ที่แบบเถื่อนไม่ได้ แบบว่าตัวเจ้าของเกมเดฟเขาปล่อยเองก็แบบเงินหมุนเยอะอย่างนี้เลยเหรอพี่หวง เงินหมุนเยอะ เงินหมุนเยอะ ชี้ระวังไว้นะฮะ อืม พ่อแม่พี่น้องมีลูกเล่นเกมโรลเพลย์นะ ถ้าเกิดว่าหาเงินได้เองแล้วก็เรื่องหนึ่งแต่ว่า ถ้าเป็นพี่บวงก็ขโมยเงินพ่อเมื่อก่อนพี่บวงจะเป็นสไตล์ขโมยเงินพ่อใช่ไหม ใช่แต่ว่าผมอันนี้คืออาจจะเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของผมก็คือผมไม่เคยขโมยเงินพ่อมาเติมเงินในเกมนะ ขโมย ผมขโมยมาเพื่อจะ ซื้อชั่วโมงเล่น ซื้อเวลาซื้อชั่วโมงเล่น เพราะผมรู้สึกว่า คือพ่อผมก็ไม่ค่อยมีเงิน ผมขโมยมาก็ได้นิดนึง อ่า กูเอาเงินไปซื้อชั่วโมงเล่นเกมดีกว่าเอาเงินไปเติมเพราะกูเอาเงินไปเติมปุ๊บกูไม่มีเงินเล่นเกม ยังมีจริยธรรมในจิตใจนะพี่บวงเนี่ยถือว่าเป็นคนดีนะ ก็ไม่เชิงหรอกก็คือแบบว่ากูปล้นมาได้แค่นิดเดียวเหมือนแบบมึงเป็นโจรแล้วมึงปล้นมาได้20 บาทมึงก็เลือกเอาว่ามึงอยากจะเอาไปซื้อทองหรือมึงอยากจะแบบแดกมึงหิวเฮ้ยพี่บวง มึงนึกออกปะ นี่คุณแม่ฟังอยู่นะเนี่ย ก็คุณแม่เขาก็รู้ รู้ว่าพี่บวงขโมยเงินอ่ะ โอ้รู้ดิคือมึงคิดดูว่ากูเป็นเด็กที่โง่แค่ไหนกูไม่มีตังค์ อ่ะ แม่กูเปิดร้านขายของกับพ่อกูใช่ไหม อ่ะ พ่อกับแม่เปิดร้านขายของช่วยกัน อืม แม่กูต้องไปซื้อของพ่อกูต้องออกไปกินข้าว ให้กูดูร้านเอากระเป๋าเงินไปที่กู แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวอีก1 ชั่วโมงจะกลับมา แล้วก็จะให้เงิน20 บาทไปเล่นเกม ตอนกูไปเล่นเกมกูหายไป4 ชั่วโมง ไปพร้อมกระเป๋า ทั้ง เลย ที่แม่กูรู้ว่ากูไม่มีเงิน แล้วก็ให้เงินกูมาแค่20 บาทเพื่อจะเล่นเกมชั่วโมงเดียว ชัดเจนนะ มันก็คือเด็กโง่ป่าวะคือมึงพ่อแม่มึงจะโง่แค่ไหนก็ต้องรู้ว่าแบบอ้าวไอ้เฮียแล้วอีก3 ชั่วโมงมึงเอาเงินที่ไหนมาเล่นนะ อ้าว ก็ควักกระเป๋าเงิน ก็ ที่ อาจ เขาให้ไง อาจจะไปเดินเล่นเตะบอลกับเพื่อนก็ได้ไม่ได้อยู่ร้านเกมตลอด4 ชั่วโมงก็ไปไม่ได้พี่บวงใช่ปะ ก็ตอนชั่วโมงที่ 4แม่กูเดินเข้าร้านเกมมายังเห็นกูนั่งอยู่หน้าคอม ชัดเจนนะ โอ้ยยังจำได้อยู่เลยแม่กูเดินมาหยิกหูแล้วก็ตบหัวทีนึงแล้วก็ตะโกนลั่นร้านเกมเลยแบบ ต้องให้กูแปะหน้าร้านเกมเลยเหรอเอารูปมึงมาแปะเลยเหรอว่าหน้าตาแบบนี้ห้ามเข้าร้านเกม แล้วกูก็เดินคอตกกลับบ้าน เอาจริงๆพี่บวง ถ้ามันเป็นยุคสมัยนี้นี่ดราม่านะ
ดราม่าไหม ดราม่าเลยเหรอ เอ้าทำร้ายจิตใจเด็กนะแต่ว่ารุนแรงนะแบบโอ้โหลูกบวงแม่งแบบซึมโตมาเป็นจอมมารอ่ะมันแบบ ว่า เป็น แต่ แผ ว่า ล กู ในใจ ผิดนะ กูทำผิดไง เหร ต อ อนนั้นกูก็ไม่ได้รู้สึกว่าอับอายอะไร กูก็สำนึกผิดว่ากูทำผิดอะ อ๋อพี่บวง กู ก็ ขโมยเงินแม่มาเล่นเกม พี่บวงมอบใช่ไหมก็เรียกว่าเราก็ อื รู้ว่าเรา ม ผิดอะสวัสดีคุณแม่บวงนะฮะ อ่า ก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะ อันนี้คือผมเล่าเป็นอุทาหรณ์นะ คือพอมันก็เป็นเรื่องที่มันน่าอายไง เออ สุดท้ายแล้วเราก็แบบอับอายนะ โอ้โฮ แบบคนได้ยินทั้งร้านเกมอะ